ได้ครับได้ครับไอ้นี่ไทยแจ้งตีโตครับสวัสดีครับหลวงพ่อขึ้นรถอีกแล้วครับพาหลวงพ่อใช่ครับคือ2 ปีไงยังจำได้เลยจำได้ไหมครับหลวงพ่อได้คือพาหลวงพ่อขึ้นรถใช่ครับคือปูเหมือนเดิมครับหลวงพ่อคือทำมา2 ปีครั้งอย่างที่ทำมาตลอดที่ผ่านมา2 ปีรายได้ครับหลวงพ่อและกำหนดการนี้จะจัดประมาณ4-5 กุมภาพันธ์ปี 55คือตอนนี้ผมจะมาคือรับของบริจาคชื่นชมจริงๆครับก็จัด2 ปีครั้ง2 ปีครั้งหลวงพ่อผมนี่ก็แป๊บเดียวว่าขอพรหลวงพ่อเลยก็เลยจะมาวันนี้ก็คือจะมาขอพรหลวงพ่อแล้วก็จะมาเอากล่องบริจาคครับศรัทธาทะเบียนทำด้วยศรัทธาเพื่อสำเร็จครับ73-7อยู่มันต้องมีครับหลวงพ่อมันก็เป็นการพิสูจน์ศรัทธาครับมันไม่ใส่รถทะเบียนอิสุครับ7347มีสิ่งที่เรามีร่วมกันคือรักรถครับความศรัทธามีร่วมกันครับว่าพลัง2 อย่างสำคัญทำในสิ่งที่เรารักร่วมกันศรัทธาร่วมกันก็สำเร็จนะครับรักษาอันนี้หลวงพ่อไปครั้งนี้หลวงพ่อจะส่งรถไปแข่งด้วยวันที่4ครับหลวงพ่อรถกวนนี่หมดรถเก็บขยะวัดน้ำพุนั่นไม่มีแรงขึ้นเดินไม่ได้แต่ในนี้ฝนไม่น่าจะตกหลวงพ่อเพราะว่ากุมภาน่าจะอากาศดีวัดพระบาทน้ำพุครับสถานที่บำบัดและช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อ SIV ครับผมบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆวัดครับผมเรามาที่วัดพระบาทน้ำพุนะฮะก็มาดูสภาพความเป็นอยู่นะฮะอันนี้จะเป็นบริเวณเตาเผาศพนะฮะแล้วก็ที่พักของผู้ป่วยต่างๆนะครับก็จะแยกพักกันนะฮะหลังคาเขียวๆนะฮะตรงนี้ก็จะแยกผู้ป่วยพักกันนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผู้ใจบุญคอยดูแลนะฮะปฏิบัตินะครับถ้านี้เป็นน้อยก็ยังสามารถที่จะช่วยงานที่วัดนะฮะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัดได้นะครับนะฮะตั้งแต่หน้าวัดเข้ามานะครับนะเรียงรายนะครับท่านจะเห็นนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรค HIV หรือเอดส์นะครับเนี่ยผมไม่ใช่นะครับ ก็จะเห็นโดยทั่วกันนะครับสภาพภายในวัดเราทำกันนะฮะ2 ปีครั้งครับครั้งนี้ครั้งที่3แล้วนะครับแล้วก็จะนำเงินมาบริจาคให้หลวงพ่อนะฮะไว้เป็นทุนนะฮะกองทุนเพื่อบำบัดผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับชาวสมาชิกตีนโตนะฮะทุกท่านทุกนายนะครับก็ร่วมใจนะทำบุญกันโดยใจเต็มร้อยเกิน100ครับนี่นะครับเป็นห้องนิทรรศการนะครับก็จัดนะฮะให้พวกเราได้เห็นนะครับนี่ฮะสตาฟนะครับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเอดส์นะครับอันนี้ไม่ใช่ตู้กระจกนะเป็นตู้ซี่โครงมุงลวดนะครับแล้วก็หุ้มด้วยผ้านะฮะห่อไว้นะฮะศพก็ไม่เน่าไม่เปื่อยครับผมเนี่ยทางวัดนะฮะก็ต้องรับผิดชอบนะคนเหล่านี้นะฮะผู้ป่วยที่เป็นโรคนะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับบุคคลที่ป่วยนะฮะก็หลายปีนะครับ
หลายสิบปีนะฮะหลวงพ่อก็ได้บำเพ็ญนะฮะบำเพ็ญบุญตรงนี้มานานแล้วนะครับเรานะฮะชาวตีนโตนะครับได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะฮะสมทบทุนนะฮะเป็นกองทุนเพื่อบำบัดผู้ป่วยโรค HIV นะฮะจำนวนมากนะฮะของเรายังเป็นเพียงเศษเสี้ยวนะฮะส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือทางวัดพระบาทน้ำพุก็ถือว่าเราได้ทำบุญนะครับได้ร่วมทำบุญกันนะฮะไม่เฉพาะชาวตีนโตนะครับสมาชิกออฟโรดทุกท่านที่ได้มางานนะได้มางานที่เราจัดเป็นงานบุญนะครับนะฮะก็ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญในครั้งนี้ด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะฮะได้บริจาคนะฮะร่วมทำบุญกับเรานะครับเป็นบุญเป็นกุศล1 2 3 4 5ผมดีเป็น4 3 5 15 16 โทรหาพี่นี่โทรหาพี่ปูดิ โทรหาคุณปูเลย